สวัสดีจ้ะสนใจร่วมทางกับเราไหมจ๊ะว่าไงเพื่อนใหม่เฮ้ยทำไมรู้จักเพื่อนเฮ้เป็นไงบ้างจีน่ะปิกกี้พวกหนูคิดยังไงเพื่อนใหม่จ๊ะเย้เพื่อนใหม่เอาล่ะเด็กๆเราไปปาร์ตี้กันเถอะเฮ้ยแกตัวนั้นแหละมันต้องกับฉันสิวะโอเคเด็กแล้วจัวดีกว่ากี่สุดสัปดาห์นี้พวกเราจะไปละลากันที่ไมอามี่มีใครจะกินแอปเปิ้ลแดงไหมจ๊ะแอปเปิ้ลกินไหมจ๊ะจะให้ฉันป้อนหรือจะให้ฉันแทงดีล่ะว้าวน่ากินจังเลยอีแบกาดีเย้ฮูเจ๋งเป้เอาล่ะได้เวลาทำงานกันแล้วพวกเราใช่หนูคุณจะให้ฉันขู่หรือฆ่าดีล่ะโอเคอะไรก็ได้ไปกันเถอะบาบากิโดโอเคขยับตูดไปจากที่นี่กันเถอะเฮ้ยดูพ่อนะพ่อจะสอนวิธีการจัดการกับตำรวจเองดูแล้วก็จำไว้สิจีน่านี่แหละวิธีจัดการที่ดีที่สุดใครๆเขาก็ทำกันตรงนั้นแหละแกมเอาละฝีมือจิจูวะนั่นแหละดีแล้ว